โลหิตอสูรล้างสวรรค์ภาคที่3สหายดาบคลั่งและคำสาบานเลือดลมพายุหมุนพัดพาฝุ่นสีแดงตลบอบอวนไปทั่วที่ราบสูงตัดหน้าผาดินแดงที่อยู่สูงเสียดฟ้าจนดูเหมือนจะสัมผัสกับก้อนเมฆได้ที่นี่ไม่มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงามีเพียงทุ่งหญ้าสีทองที่ราบเรียบสุดลูกหูลูกตาและโขดหินรูปร่างประหลาดที่ถูกลมกัดกร่อนจนคมกริบร่ามของชายหนุ่มแบกดาบกระดูกยักษ์เดินฝ่าลมพายุมาอย่างโดดเดี่ยวเสื้อคลุมหนังเสือของเขาบัดนี้ซีดจางและเต็มไปด้วยรอยประชุนแต่รัศมีอำมหิตที่แผ่ออกมาจากร่างกลับเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเมืองประตูเหล็กอยู่ห่างออกไป7 วันแล้วหยางหยุดเดินพลางหยิบกระบอกน้ำขึ้นมาจิบสายตาของเขาเหลือบมองไปที่ท่อนแขนขวาที่ตอนนี้มีลวดลายสีดำจางๆลุกลามขึ้นมาถึงหัวไหล่พลังจากกายาพยัคฆมินเริ่มเสถียรแต่เขาสัมผัสได้ว่าดาบกระดูกมารที่หลังเริ่มส่งเสียงครางเบาๆทุกครั้งที่ปะทะลมแรงมันเริ่มถึงขีดจำกัดของวัสดุฟุบทันใดนั้นประสาทสัมผัสอสูรของเขาก็กระตุกวูบหยางเอียงคอหลบเล็กน้อยลูกศรเหล็กพุ่งเฉียดใบหูไปเพียงไม่กี่นิ้วปักลงบนพื้นหินจนแตกร้าวพวกสำนักกระเรียนขาวกัดไม่ปล่อยจริงๆหยางเอ่ยเสียงเรียบโดยไม่หันไปมองจากเงามืดหลังโขดหินชายชะกันในชุดรัดกุมสีขาว4 คนปรากฏตัวขึ้นพวกมันคือหน่วยล่าสังหารลมกรดยอดฝีมือที่เน้นความเร็วและการลอบสังหารระยะไกลหยางเจ้าอาชญากรใจทมิฬวันนี้คือวันตายของเจ้าหนึ่งในนั้นตะโกนหัวของเจ้ามีค่า 5,000 ตำลึงทองส่งมาให้พวกเราซะดีๆหยางไม่ได้ตอบโต้ด้วยคำพูดเขาเพียงแค่เอื้อมมือไปจับด้ามดาบกระดูกมารช้าๆจิตสังหารสีแดงจางหายเริ่มแผ่ออกมาเป็นวงกว้างจนหญ้ารอบๆเหี่ยวเฉาข้ากำลังรีบหยางกล่าวถ้าอยากได้หัวข้าก็เข้ามาเอาในขณะที่ทั้ง2 ฝ่ายกำลังจะปะทะกันนั้นเองเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งแผ่วเบาก็ดังมาจากยอดโขดหินที่สูงที่สุดข้างทาง หัวคนราคา 5,000 ตำลึงแพงกว่าเหล้าชั้นดีที่ข้ากินไปทั้งชีวิตเสียอีกทุกคนชะงักและเงยหน้าขึ้นมองบนยอดโขดหินนั้นชายหนุ่มคนหนึ่งนอนเอกเขนกอยู่ในมือถือไหสุราขนาดใหญ่ใบหน้าดูขี้เล่นแต่แฝงด้วยความดิบเถื่อนผมเผ้ายุ่งเหยิงและสวมเสื้อผ้าซอมซ่อพอกันกับหยางแต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือดาบเหล็กดำขนาดยักษ์ที่มีรอยบิ่นนับไม่ถ้วนที่วางอยู่ข้างกายแกเป็นใครอย่ามาสอดในของสำนักกระเรียนขาวหัวหน้าหน่วยล่าสังหารตวาดชายขี้เมาลุกขึ้นนั่งโงนเงนพลางสะอึก1 ครั้งข้าชื่อมู่หลงและข้าเกลียดพวกนกกระเรียนขาวที่สุดเพราะพวกแกชอบทำตัวสะอาดสะอ้านเกินจนข้าอยากจะเอาเหล้าราดหน้าหาที่ตายนักฆ่า2 คนเปลี่ยนเป้าหมายพุ่งทะยานขึ้นไปหาชายขี้เมาด้วยความเร็วปานสายฟ้ามู่หลงไม่ได้ชักดาบเขาเพียงแต่ยกไหเหล้าขึ้นซดอึกใหญ่แล้วพ่นสุราออกมาเป็นฝอยก่อนจะดีดนิ้วเพียงครั้งเดียวพรึบสุราที่พ่นออกมากลายเป็นเปลวไฟขนาดยักษ์พุ่งเข้าใส่หน้าพวกนักฆ่าจนต้องถอยร่นลงมามู่หลงฉวยจังหวะนั้นคว้าด้ามดาบเหล็กดำแล้วกระโดดลงมาจากยอดโขดหินมาเหยียบลงตรงกลางระหว่างหยางกับหน่วยล่าสังหารตูมพื้นดินแตกละเอียดจากการลงจอดที่รุนแรงมู่หลงหันมามองหยางแววตาที่ดูเหมือนคนเมาเปลี่ยนเป็นคมกริบดุจดาบในพริบตาเฮ้เจ้าหน้าบากข้าถูกชะตาแววตาของเจ้ามู่หลงเสยะยิ้มเจ้าสู้พวกมัน3 คนข้าสู้แค่หัวหน้ามันใครฆ่าช้ากว่าคนนั้นเลี้ยงเหล้าตกลงไหมหยางนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเสยะยิ้มนุมปากเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนข้าไม่มีเงินแต่ถ้าเลือดพวกมันใช้แทนเหล้าได้ข้าตกลง พูดได้ดีวูบหยางเคลื่อนที่ดุจเงาปีศาจดาบกระดูกมารวาดผ่านอากาศจนเกิดเสียงหวีดหวิวในขณะที่มู่หลงควงดาบเหล็กดำขนาดยักษ์ราวกับมันไร้น้ำหนักท่าทางของเขาดูสเปะสปะเหมือนคนเมาแต่ทุกดาบกลับแฝงด้วยพลังทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัวการต่อสู้ที่ราบสูงตัดหน้าผาเริ่มขึ้นและนั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่แลกมาด้วยโลหิตเคร่งเสียงโลหะปะทะกันดังสนั่นก้องทุ่งราบสูงหยางพุ่งเข้าใส่กลุ่มนักฆ่า3 คนด้วยความเร็วที่มองตามแทบไม่ทันดาบกระดูกมาในมือวาดเป็นวงกว้าง
ตัดผ่าอากาศจนเกิดเสียงหวีดหวิวราวกับพูดผีกรีดร้องนักฆ่าคนแรกยกดาบยาวขึ้นรับแต่ด้วยน้ำหนักมหาศาลของกระดูกพยัคฆ์บวกกับแรงเวียงของกายาอสูรดาบเหล็กกล้าของมันหักสะบั้นทันทีมันตาเบิกโพลงเมื่อเห็นเงาดาบกระดูกยักษ์ฟาดลงมาต่อโดยไม่ลดความเร็วร่างของนักฆ่าคนแรกถูกบดขยี้จนจมดินไม่ใช่แค่ถูกฟันแต่ถูกแรงกระแทกอัดจนกระดูกทั่วร่างแหลกละเอียดในดาบเดียวเลือดสาดกระเซ็นเปื้อนชุดหนังเสือของหยางหยางนับเสียงเรียบนักฆ่าอีก2 คนเห็นเพื่อนตายโหงก็ไม่เสียขวัญพวกมันแยกกันโจมตีซ้ายขวาประสานงานกันอย่างรู้ใจปลายดาบอาบยาพิษพุ่งเป้าไปที่จุดบอดใต้รักแร้และคอหอยของหยางไม่ได้หลบแต่เขาเกร็งกล้ามเนื้อรับการโจมตีกริ๊กปลายดาบแทงทะลุเสื้อผ้าแต่กลับหยุดชะงักเมื่อเจอกับผิวหนังที่แข็งแกร่งดุจเหล็กไหลของกายาพยัคฆ์ทมิฬมันแทงเข้าเพียงแค่ผิวเผินเลือดซึมออกมาเล็กน้อยอะไรกันหนังคนหรือหนังแรดนักฆ่าอุทานหยางเสยะยิ้มอำมหิตทิ้งดาบกระดูกปักลงดินแล้วใช้มือเปล่าคว้าคอพวกมันทั้ง2 คนพร้อมกันหนังเสือหยางกระสิบกรับเขาจับหัวพวกมันโขกกันเองอย่างแรงจนกะโหลกยุบร่างไร้วิญญาณร่วงลงกองกับพื้นในขณะเดียวกันทางด้านของมู่หลงหัวหน้าหน่วยล่าสังหารลมกรดกำลังหัวหมุนมันเป็นยอดฝีมือระดับสูงแต่กลับโจมตีชายขี้เมาตรงหน้าไม่โดนเลยแม้แต่ครั้งเดียวฟุบมู่หลงเดินเซไปเซมาเหมือนคนเมาที่ประคองตัวไม่อยู่แต่ทุกครั้งที่ดาบศัตรูฟันมาเขากลับเซหลบได้อย่างเฉียดฉิวในระยะเส้นยาแดงผ่าแปดราวกับเขามองเห็นอนาคตแน่จริงก็อย่ายึกยักสิวะหัวหน้าหน่วยตะโกนจูอย่าใจร้อนสิสหายเหล้าข้ายังไม่หมดไหเลยท่านใดนั้นแววตาขี้เล่นของมู่หลงก็เปลี่ยนไปมันคมกริบและหนักแน่นดุจขุนเขาเอาล่ะหมดเวลาเล่นแล้วมู่หลงทิ้งเหล้าลงแต่รับไว้ด้วยเท้าอย่างนิ่มนวลไม่ให้แตกมือขวากระชับด้ามดาบเหล็กดำยักษ์ที่วางพาดบ่าอยู่หัวหน้าหน่วยเห็นช่องว่างจึงรวบรวมลมปราณทั้งหมดพุ่งเข้าแทงตายซะมู่หลงไม่หลบแต่เขาเวียงดาบสวนกลับไปตรงๆมันไม่ใช่การฟันที่รวดเร็วแบบหยางแต่เป็นการฟันที่บ้าคลั่งและไร้รูปแบบเพลงดาบคลั่งพาภูผาตูมคลื่นพลังปราณสีแดงเข้มระเบิดออกมาจากตัวดาบเหล็กดำแรงปะทะรุนแรงจนพื้นดินแยกออกเป็นทางยาวหัวหน้าหน่วยนักฆ่าที่พุ่งเข้ามาปะทะเข้ากับกำแพงพลังปราณนั้นเต็มดาบในมือแตกละเอียดร่างกายถูกคลื่นดาบพาแยกออกเป็น2 ซีกตั้งแต่ศีรษะจรดเป้ากางเกงเลือดสาดกระจายเป็นฝนโลหิตมู่หลงยืนนิ่งปลายดาบจรดพื้นลมหายใจมีกลิ่นเหล้าคลุ้งแต่ท่วงท่าสง่างามดุจจอมทัพเสื้อเลอะอีกแล้วมู่หลงบ่นอุบหยิบหายเหล้าที่เท้าเขี่ยไว้ขึ้นมาดื่มต่อหยางดึงดาบกระดูกมารขึ้นจากดินเดินเข้ามาหามู่หลงสายตาจับจ้องไปที่ดาบเหล็กดำยักษ์เล่มนั้นเพลงดาบของเจ้าแปลกดีหยางเอ่ยขึ้นเขาเรียกว่าเพลงดาบเซียนเมามู่หลงหัวเราะร่าแต่ข้าชอบเรียกว่าดาบคนบ้ามากกว่าแล้วเจ้าล่ะพี่ชายหน้าบากดาบกระดูกนั่นน่ะดูท่าจะไม่ไหวแล้วนะหยางก้มมองดาบกระดูกมารของตนมีรอยร้าวขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่กลางใบดาบจากการปะทะเมื่อครู่กระดูกสันหลังเสือแม้จะแข็งแกร่งแต่เมื่อเจอกับอาวุธเหล็กกล้าซ้ำๆและแรงเหวี่ยงมหาศาลมันก็เริ่มเสื่อมสภาพมันเริ่มเปราะหยางยอมรับกระดูกสัตว์อสูรธาตุไม้ยืดหยุ่นแต่ไม่ทนทานแรงกระแทกหนักๆมู่หลงวิเคราะห์อย่างผู้เชี่ยวชาญเขาเดินเข้ามาตบไหล่หยางซึ่งแข็งโป๊กข้าถูกชะตาเจ้าจริงๆข้าคนได้ดิบเถื่อนถูกใจข้ามากมาดื่มฉลองชัยชนะกันหน่อยไหมมู่หลงยื่นไหเหล้าให้หยางรับมาดมกลิ่นฉุนกึกแล้วยกขึ้นดื่มอึกใหญ่รสชาติบาดคอแต่ทำให้เลือดลมสูบฉีดดีนักข้าชื่อหยางทรงไหคืนขอบใจที่ช่วยข้าชื่อมู่หลงจอมยุทธพเนจรที่หล่อที่สุดในแถบนี้มู่หลงยักคิ้วว่าแต่เจ้าหยางเจ้ากำลังจะไปไหนดูทรงแล้วคงมีศัตรูเยอะหน้าดูข้าไม่มีจุดหมายแค่เดินไปเรื่อยๆหาทางทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นหยางตอบตามตรงมู่หลงตาเป็นประกายทันทีแข็งแกร่งขึ้นงั้นเจ้าสนใจงานใหญ่ไหมงานอะไรข้ากำลังตามล่าบางอย่างมู่หลงชี้ไปทางทิศเหนือที่ซึ่งภูเขาหินรูปร่างแปลกตาทอดตัวอยู่ที่นั่นมีหุบเขามังกรหลับ
ข้ากำลังจะไปล่ามังกรดินพันปี Thousand Year Earth Dragon เพื่อเอาเกล็ดมันมาซ่อมดาบข้าย้างหูพึงทันทีที่ได้ยินคำว่ามังกรและพันปี ในคัมภีร์หนังมนุษย์ระบุไว้ว่าเลือดและกระดูกของมังกรดินคือสุดยอดวัตถุดิบในการสร้างกายาเหล็กไหลและซ่อมแซมอาวุธกระดูกให้แข็งแกร่งดุจเพชรมังกรดินระดับแม่ทัพแข็งแกร่งกว่าไอเสือที่เจ้าเอามาทำดาบนั่นสัก10 เท่าได้มั้งมู่หลงซะแย่ยิ้มท้าทายแต่ปัญหาคือผิวมันแข็งมากฟันแทบไม่เข้าและมันชอบมุดดินข้าคนเดียวไล่ต้อนมันไม่จนมุมข้าต้องการตัวล่อที่อึดถึกและบ้าพอที่จะรับตีนมันได้มู่หลงมองสำรวจร่างกายที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อและรอยแผลเป็นของหยางและข้าคิดว่าข้าเจอคนที่ใช่แล้วหยางมองรอยร้าวบนดาบกระดูกมารแล้วมองไปที่ยอดเขาทิศเหนือถ้าเขาได้เลือดมังกรดินเขาจะก้าวข้ามขีดจำกัดไปอีกขั้นข้าจะช่วยเจ้าหยางตอบเสียงเข้มแต่ข้าขอส่วนแบ่งกระดูกสันหลังและหัวใจของมันเป็นของข้าโอ้โลภมากนะเจ้าเนี่ยมู่หลงหัวเราะลั่นแต่ก็เอาเถอะข้าสนแค่เกล็ดกับดีของมันตกลงตามนี้2 หนุ่ม 2 สไตล์คนหนึ่งดิบเถื่อนเงียบขรึมอีกคนบ้าคลั่งขี้เล่นยื่นมือมาจับกันแน่นพันธมิตรชั่วคราวได้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อมุ่งหน้าสู่การล่าที่อันตรายที่สุดเท่าที่หยางเคยเจอการเดินทางมุ่งหน้าสู่ทิศเหนือเต็มไปด้วยความยากลำบากไม่ใช่เพราะภูมิประเทศที่กันดารหรือสภาพอากาศที่แปรปรวนแต่เป็นเพราะเพื่อนร่วมทางเฮ้ยพี่ชายหยางเจ้ากินไอ้ก้อนสีแดงๆนั่นอีกแล้วหรือกลิ่นมันเหมือนเลือดเน่าผสมขี้เถ้าเลยนะมู่หลงเดินโซซัดโซเซมือข้างหนึ่งถือไหเหล้าอีกข้างชี้มาที่เม็ดยาโลหิตในมือของหยางปากก็บ่นพึนพำไม่หยุดหย่อนตลอดทางหยางโยนเม็ดยาเข้าปากเคี้ยวกรุบโดยไม่สนใจสายตาล้อเลียนมันคือเสบียงและยาบำรุงหยางตอบสั้นๆกินแล้วมีแรงไม่ต้องนอนพักโหชีวิตเจ้าช่างจืดชืดมู่หลงสายหน้าคนเราเกิดมาต้องเสพสุขสิวะเหล้าดีๆนารีสวยๆว่าแต่เจ้ามีสาวงามในดวงใจบ้างไหมหรือรักแต่ดาบกระดูกเน่าๆนั่นหยางหยุดเดินหันมามองมู่หลงด้วยสายตาเรียบเฉยข้าไม่มีหัวใจมีแต่ความแค้นมู่หลงชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะร่ากลบเกลื่อน เข้มข้นดราม่าข้าชอบงั้นดื่มเหล้าสาบานเป็นพี่น้องกันเลยไหมไปให้ถึงหุบเขาก่อนเถอะหยางตัดบทแล้วเร่งฝีเท้าเดินนำหน้าไป2 วันต่อมาพวกเขามาถึงชายขอบของหุบเขามังกรหลับบรรยากาศที่นี่แตกต่างจากที่ราบสูงด้านนอกอย่างสิ้นเชิงพื้นดินเปลี่ยนจากดินร่วนซุยเป็นหินแข็งสีเทาหม่นต้นไม้ทุกต้นเคราะห์แกรนและมีเปลือกแข็งเหมือนหินไม่มีเสียงนกร้องมีแต่เสียงลมหวีดหวิวที่พัดผ่านช่องเขาหินปูนรูปร่างแปลกๆและสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือแรงกดดันรู้สึกไหมมู่หลงถามน้ำเสียงเริ่มจริงจังขึ้นเป็นครั้งแรกแรงโน้มถ่วงที่นี่หนักกว่าข้างนอกเกือบเท่าตัวหยางพยักหน้าเขารู้สึกเหมือนมีก้อนหินหนักๆทวงอยู่ที่ขาตลอดเวลาไอปราณธาตุดินเข้มข้นมากมิน่าล่ะเจ้ามังกรนั่นถึงชอบมานอนที่นี่ทั้งสองเดินลึกเข้าไปในหุบเขาจนกระทั่งมาถึงแอ่งกระทะขนาดใหญ่ใจกลางหุบเขาตรงกลางแอ่งนั้นมีเนินดินขนาดมหึมาที่ดูผิดธรรมชาติครืดครืดเสียงกรนไม่ใช่มันคือเสียงหายใจของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนเป็นจังหวะนั่นไงชี้ลิ้วมู่หลงชี้ไปที่เนินดินนั้นเจ้าใจลองจิเซ่มังกรดินพันปีหยางเพ่งมองดีๆเนินดินนั้นไม่ใช่ดินแต่มันคือส่วนหลังของสัตว์อสูรขนาดยักษ์ที่กำลังนอนขดตัวอยู่เกล็ดของมันมีสีน้ำตาลเข้มเหมือนหินผาแต่ละเกล็ดหนาและใหญ่เท่าโล่ทหารสอนทับกันอย่างหนาแน่นจนดูเหมือนไร้จุดอ่อนลำตัวของมันยาวกว่า20 วาหรือประมาณ40 เมตรแม้จะนอนขดอยู่ก็ยังสูงท่วมหัวคนตัวใหญ่กว่าพยัคฆ์เกราะดำ3 เท่าหยางประเมินสถานการณ์มือกระชับดาบกระดูกมาแน่นเหงื่อเย็นเริ่มซึมออกมากลางหลังเกล็ดมันแข็งนะบอกไว้ก่อนมู่หลงกระซิบ
ดาบเหล็กดำของข้าฟันเข้าแค่ผิวแผนของเราคือเจ้าต้องล่อให้มันเปิดช่องว่างแล้วข้าจะใช้ท่าไม้ตายพาภูเขาฟันเข้าที่จุดอ่อนใต้คอของมันจุดอ่อนใต้คอหยางเลิกคริ้วใช่ มันมีเกล็ดชิ้นหนึ่งที่เติบโตย้อนทิศเรียกว่าเกล็ดย้อนหรือ reverse scale ตรงนั้นเกราะบางที่สุดแต่มันหวงแหนที่สุดถ้าใครแตะต้องมันจะคลั่งทันทีงั้นข้าจะเป็นคนเปิดเกล็ดนั่นเองหยางสูดลมหายใจลึกรวบรวมพลังกายาพยัคฆ์ทมิฬทั้งหมดไปไว้ที่ขาและแขนขวาเส้นเลือดปูดโปนขึ้นตามตัวเฮ้ยเดี๋ยวจะบุกเลยละมู่หลงร้องห้ามไม่ทันตูมหยางถีบตัวพุ่งทะยานเข้าไปหาเจ้ามังกรยักษ์ราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่เขาต้องการทดสอบความแข็งแกร่งของมันก่อนจะวางแผนขั้นต่อไปตื่นได้แล้วไอ้ขี้เศร้าหยางง้างดาบกระดูกมารจนสุดแขนแล้วฟาดลงไปที่กลางหลังของมังกรดินเต็มแรงเพรียงง้องเสียงปะทะดังสนั่นหวั่นไหวราวกับฟ้าผ่าประกายไฟแลบกระเด็นออกมาเป็นไฝแต่ทว่าสิ่งที่แตกไม่ใช่เกล็ดมังกรแต่เป็นดาบกระดูกมารรอยร้าวเดิมที่กลางใบดาบขยายวงกว้างออกทันทีเศษกระดูกแตกกระเด็นบาดหน้าหยางดาบกระดูกเด้งสะท้อนกลับมาจนหยางมือชาดิกบ้าเอ้ยแข็งกว่าเหล็กไหลกีกแรงสั่นสะเทือนปลุกให้ราชันแห่งหุบเขาตื่นขึ้นโอ้มังกรดินพันปีผงกหัวขึ้นมาดวงตาสีเหลืองอำพันขนาดเท่าล้อเกวียนเบิกโพลงจ้องมองมดปลวกที่กล้ามารบกวนเวลานอนมันไม่ได้พ่นไฟแต่มันคำรามด้วยคลื่นเสียงความถี่ต่ำวู้คลื่นเสียงอัดกระแทกร่างหยางจนกระเด็นถอยหลังไป10 ก้าวเลือดกำเดาไหลพรากออกมาจากจมูกและหูเจ้าโง่เอ้ยมู่หลงสะบดแล้วพุ่งเข้ามาขวางหน้าหยางบอกแล้วไงว่าให้วางแผนก่อนมังกรดินยกร่างส่วนหน้าขึ้นสูงเงาของมันทาบถมสองหนุ่มจนมืดมิดกรงเล็บคู่หน้าของมันใหญ่โตและคมกริบเหมือนจอบขุดดินขนาดยักษ์มันตบกรงเล็บลงมาลบเร็วหยางและมู่หลงกระโดดแยกตัวออกไปคนละทางตูมกรงเล็บมังกรฟาดลงพื้นหินจนแตกกระจายเป็นหลุมลึกแรงสั่นสะเทือนทำให้หยางเสียหลักล้มกลิ้งกลิดฟันไม่เข้าแรงตบภูเขาพังแถมดาบข้ากำลังจะพังหยางกัดฟันมองดาบกระดูกในมือที่ร้าวไปถึงแกนกลางงานนี้ยากกว่าที่คิดมังกรดินไม่ได้หยุดแค่นั้นมันอ้าปากกว้างแล้วเริ่มสูดลมหายใจเข้าไปจนท้องป่องแก้มของมันพองออกระวังมันจะพ่นทรายมู่หลงตะโกนเตือนฟู่พายุทรายผสมกรวดหินพุ่งออกมาจากปากมังกรด้วยความเร็วสูงราวกับกระสุนปืนกลมันกวาดทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าหินผารอบข้างถูกกัดกร่อนจนพรุนในพริบตาหยางกลิ้งตัวหลบหลังก้อนหินใหญ่แต่หินก้อนนั้นก็กำลังจะแตกละเอียดเพราะแรงพายุทรายเราต้องถอยก่อนมู่หลงตะโกนแข่งกับเสียงพายุสู้ตรงๆตอนนี้เราตายแน่หยางมองมังกรยักษ์ด้วยความเจ็บใจแต่เขาก็รู้ดีว่าดาบกระดูกในมือตอนนี้ไม่อาจเจาะเกราะมันได้เขาต้องการอาวุธใหม่หรือไม่ก็วิธีใหม่ถอยในซอกหินแคบๆห่างออกมาไกลพอสมควรหยางนั่งหอบหายใจเลือดกำเดายังไหลไม่หยุดเขาหยิบผ้ามาเช็ดดาบกระดูกมารด้วยความเสียดายสภาพของมันตอนนี้เหมือนคนแก่ใกล้ตายอีกการประทะหนักๆเพียงครั้งเดียวมันคงหักสะบั้นเห็นฤทธิ์มันหรือยังมู่หลงนั่งดื่มเหล้าย้อมใจนั่นแค่จามนะถ้ามันเอาจริงหุบเขานี้ถล่มแน่เกล็ดมันหนาเกินไปอย่างวิเคราะห์เสียงเครียดข้าต้องหาทางทำลายเกราะนั่นหรือไม่ก็ต้องหาอาวุธที่แข็งแกร่งกว่านี้อาวุธที่แข็งแกร่งกว่ากระดูกเสือแถวนี้ไม่มีหรอกนอกจากเจ้าจะใช้กระดูกมังกรมาตีดาบซึ่งเจ้าก็ต้องฆ่ามันก่อนมันเป็นงูกินหางชัดๆหยางนั่งนิ่งใช้ความคิดอย่างหนักสายตาเหลือบไปเห็นขวดน้ำเต้าที่บรรจุดีงูเกิดเขียวและยางไม้ปีศาจรากโลหิตที่เหลือจากภาค2ในย่ามมู่หลงหยางเอ่ยขึ้นแววตาเป็นประกายวูบเจ้าบอกว่ามันมีเกล็ดย้อนใต้คอใช่ไหมใช่แต่มันไม่ยอมเปิดให้เห็นง่ายๆหรอกข้ามีวิธีหยางหยิบขวดน้ำเต้าออกมาแต่วิธีนี้ข้าต้องใช้ตัวล่อที่บ้าบิ่นที่สุดอย่าบอกนะว่าเจ้าจะให้ข้าไปล่อตีนมันเปล่าหยางสายหน้าช้าๆแล้วมองไปที่ดาบกระดูกมารที่แตกร้าวข้าจะใช้ดาบเล่มนี้เป็นเหยื่อล่อครั้งสุดท้ายแผนการบ้าเลือดของหยางกำลังจะเริ่มขึ้นการเดิมพันด้วยอาวุธคู่กายเพื่อแลกกับโอกาสเพียงเสี้ยววินาทีที่จะปลิดชีพราชันมังกรในซอกหินแคบๆที่ปลอดภัยจากสายตาของราชันมังกรกลิ่นฉุนกึกของสมุนไพรพิษลอยคลุ้งหยางกำลังนั่งขัดสมาธิทำในสิ่งที่มู่หลงมองแล้วต้องสายหัวด้วยความเสียดายเขาใช้มีดสั้นเจาะรูพรุนเข้าไปในรอยร้าวของดาบกระดูกมารที่แตกร้าวอยู่แล้วจากนั้นเทของเหลวสีเข็มเขียวจากดีงูเกล็ดเขียว
คือกรดกัดกร่อนผสมกับยางไม้ปีศาจรากโลหิตคือเหนียวหนืดและติดไฟง่ายกรอกลงไปในโพรงกระดูกจนเต็มเจ้ากำลังจะทำลายดาบตัวเองชัดๆมู่หลงบนอุบพลางกระดกเล่าดาบกระดูกนั่นอยู่กับเจ้าตั้งแต่ภาคแรกไม่ใช่เหรอไม่เสียดายหรือไงหยางเงยหน้าแววตาเรียบเฉยแต่เด็ดขาดดาบเป็นแค่เครื่องมือถ้ามันทำหน้าที่ของมันไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนมันให้เป็นอย่างอื่นเขาใช้เส้นเอ็นเสือมัดรวบใบดาบที่แตกร้าวให้ประกบกันแน่นหนามองดูแล้วมันเหมือนดาบที่ถูกพันผ้าพันแผลจนหนาเถอะทะดูไม่น่าเกรงขามเหมือนเก่าตอนนี้มันไม่ใช่ดาบแล้วหยางลุกขึ้นยืนแบกอาวุธรูปร่างประหลาดขึ้นบ่ามันคือระเบิดพิษขนาดยักษ์แผนคือแบบนี้หยางอธิบายด้วยน้ำเสียงจริงจังเจ้าต้องดึงความสนใจมันทำให้มันหันหัวมาทางข้าจะพุ่งเข้าไปฟาดที่จมูกหรือดวงตาของมันให้ดาบแตกกระจายพิษข้างในจะระเบิดออกทำให้มันแสบตาและระบบหายใจพังทลายจังหวะนั้นมันจะชูคอขึ้นด้วยความเจ็บปวดและเปิดช่องว่างที่คอหอยและนั่นคือทีของข้าสินะมู่หลงเสยะยิ้มมือกระชับดาบเหล็กดำยักษ์ข้าจะผ่าเกล็ดย้อนนั้นให้ขาดในดาบเดียวอย่าพลาดล่ะหยางเตือนเพราะข้าไม่มีดาบสำรองแล้วระดับข้าไม่เคยพลาดเป้าถ้าไม่เมาจนเกินไปทั้งสองกลับมาที่แอ่งกระทะมรณะอีกครั้งมังกรดินพันปีมุดหัวลงไปนอนหลับในหลุมเดิมแล้วเหลือเพียงส่วนหลังที่โผล่พ้นดินเหมือนภูเขาลูกย่อมๆเฮ้ ไอ้นอนดินตื่นมากินข้าวได้แล้วโว้ยมู่หลงตะโกนลั่นพร้อมกับขว้างไหเหล้าเปล่าๆใส่หัวมังกรเพลงไหแตกกระจายเศษดินเผาบาดผิวหนังมังกรเล็กน้อยแต่มันก็คงรู้สึกเหมือนยุงกัดแต่มันก็ได้ผลความรำคาญปลุกราชันให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งโฮมังกรดินพังงาดหัวขึ้นสูงกว่าเดิมดวงตาสีเหลืองอำพันจ้องมองมดปลวกสองตัวที่บังอาจกลับมารบกวนเวลานอนซ้ำสองมันคำรามด้วยความเกรี้ยวกราดแรงสั่นสะเทือนทำให้หินรอบข้างร่วงกราวมาทางนี้สิไอ้หน้ายาวมู่หลงวิ่งล่อไปทางซ้ายกระโดดไปมาบนโขดหินอย่างคล่องแคล่วจับข้าให้ได้สิมังกรดินหันหัวตามมู่หลงทันทีมันอ้าปากเตรียมจะพ่นพายุทรายใส่ตอนนี้แหละหยางที่ซ่อนอยู่หลังโขดหินทางขวาพุ่งตัวออกมาดุจลูกธนูเขาไม่ได้เล็งที่ลำตัวแข็งๆแต่เล็งไปที่ใบหน้าของมังกรโดยตรงมังกรดินเห็นหยางพุ่งเข้ามาทางหางตามันไม่ได้สนใจมากนักเพราะคิดว่าอาวุธกระจอกนั่นทำอะไรเกล็ดมันไม่ได้มันจึงแค่สะบัดหัวกระแทกสวนกลับมานี่คือสิ่งที่หยางรออยู่แรงประทะแตกซะหยางง้างดาบกระดูกมารที่อัดแน่นด้วยพิษจนสุดแขนแล้วฟาดสวนเข้าไปที่ดั้นจมูกของมังกรเต็มแรงเปรี้ยงว้างเสียงกระดูกแตกดังสนั่นหวั่นไหวดาบกระดูกมารที่รับใช้หยางมาอย่างยาวนานระเบิดออกเป็นเสียงคามือแต่สิ่งที่ตามมาคือหายนะของมังกรของเหลวสีเขียวเข้มข้นผสมยางไม้เหนียวหนืดที่อัดอยู่ข้างในทะลักออกมาจากแรงระเบิดสาดกระจายเข้าเต็มดวงตาและรูจมูกของมังกรดินฟูชามังกรดินร้องเสียงหลงไม่ใช่เสียงคำรามข่มขวัญแต่เป็นเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสมันสะบัดหัวไปมาอย่างบ้าคลั่งพยายามสลัดน้ำพิษที่เหนียวหนืดเหมือนกาวตราช้างออกแต่มันยิ่งสะบัดพิษก็ยิ่งซึมลึกมันชูคอขึ้นสูงเสียดฟ้าเพื่อหนีความเจ็บปวดเปิดเผยจุดอ่อนที่มันซ่อนมาตลอดชีวิตใต้คางที่หนาเตอะมีเกล็ดสีขาวมุกชิ้นหนึ่งที่เรียงตัวย้อนทิศกับเกล็ดอื่นและมันกำลังส่องแสงวูบวาบตามจังหวะชีพจรเกล็ดย้อนหรือ reverse scale มู่หลงหยางตะโกนสุดเสียงร่างของเขาร่วงหล่นลงสู่พื้นเพราะแรงสะท้อนมือขวาชุ่มโชกไปด้วยเลือดและเศษกระดูกดาบจับไปมู่หลงที่รอจังหวะอยู่บนยอดโขดหินกระโดดลอยตัวขึ้นสูงกลางอากาศดาบเหล็กดำยักษ์ในมือเปล่งประกายแสงสีแดงเข้มรวบรวมพลังปราณทั้งหมดที่มีเพลงดาบคลั่งพาแยกนภาร่างของมู่หลงหมุนควงสว่านดิ่งลงมาดาบยักษ์ฟันฉับลงไปที่เกล็ดย้อนชิ้นนั้นอย่างแม่นยำและรุนแรงที่สุดชึก
เสียงโลหะตัดผ่านเนื้อดังชัดเจนเกล็ดย้อนที่ว่าแข็งแกร่งถูกพลังทำลายล้างของดาบคลั่งพาจนแตกละเอียดคมดาบฝังลึกลงไปในลำคอของมังกรดินโอ้เลือดมังกรสีทองเข้มข้นพุ่งกระฉูดออกมาดุดน้ำพุสาดรดร่างของมู่หลงจนเปียกโชกสำเร็จหยางกำหมัดแน่นแต่ทว่าราชันมังกรยังไม่สิ้นฤทธิ์ความเจ็บปวดจากการถูกแทงคอทำให้มันคลุ้มคลั่งถึงขีดสุดมันสะบัดคออย่างรุนแรงเวียงร่างของมู่หลงที่ยังเกาะติดอยู่กับดาบให้ลอยกระเด็นพวหางยักษ์ของมังกรตวัดกลับมาฟาดกลางลำตัวของมู่หลงที่ลอยอยู่กลางอากาศเต็มแรงเสียงกระดูกหักดังกรอบร่างของมู่หลงปลิวไปกระแทกหน้าผาหินไกลออกไป10 วาร่วงลงมากองกับพื้นแน่นนิ่งไปเลือดสีแดงสดกระอักออกจากปากมู่หลงหยางตะโกนลั่นเขาหันกลับมามองมังกรดินที่กำลังดิ้นพลาดเลือดไหลทะลักออกจากคอแต่มันยังไม่ตายมันกำลังบ้าคลั่งและเริ่มพ่นพายุทรายไปทั่วทิศทางเพื่อทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าดาบไม่มีแล้วเพื่อนบาดเจ็บสาหัสและมังกรคลั่งกำลังอาละวาดหยางเหลือเพียง2 หมัดและกายาพยัคฆ์ทมิฬแกทำลายดาบข้าแกทำร้ายเพื่อนข้าหยางลุกขึ้นยืนช้าๆกล้ามเนื้อทั่วร่างขยายตัวขึ้นเส้นเลือดปูดโปนจนน่ากลัวไอสังหารสีดำแผ่ออกมาจากร่างเข้มข้นกว่าครั้งไหนข้าจะฉีกแกด้วยมือเปล่าหยางพุ่งเข้าหามังกรดินที่กำลังบาดเจ็บเตรียมปิดบัญชีแค้นด้วยวิถีแห่งอสูรที่ดิบเถื่อนที่สุดโฮเสียงคำรามของมังกรดินพันปีไม่ได้แสดงถึงความน่าเกรงขามอีกต่อไปแต่มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความบ้าคลั่งดวงตาที่บอดสนิทจากพิษยางไม้ทำให้มันอาละวาดฟาดงวงฟาดงาไปทั่วหางยักษ์ฟาดหินผาจนแหลกละเอียดพายุทรายพ่นออกมามั่วซั่วหวังทำลายทุกชีวิตที่อยู่ไกลหยางวิ่งฝ่าพายุทรายเข้าไปด้วยความเร็วสูงสุดร่างกายท่อนบนเปลือยเปล่าเผยให้เห็นมัดกล้ามเนื้อที่เกร็งจนแข็งเกร็งราวกับหินผาผิวหนังเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำเลื่อมจากพลังกายาพยัคฆ์ทมิฬขั้นสูงสุดตายซะหยางกระโดดหลบหางมังกรที่ฟาดสวนมาอย่างเฉียดฉิวแล้วใช้จังหวะนั้นถีบตัวพุ่งขึ้นไปเกาะที่ลำตัวช่วงกลางของมังกรดินกรงเล็บมือทั้ง2 ข้างจิกลงไปในร่องเกล็ดที่หนาเตอะชึกนิ้วมือที่แข็งแกร่งดุจเหล็กเจาะทะลุผิวหนังหยาบกร้านยึดร่างของเขาไว้แน่นมังกรดินสะบัดตัวอย่างรุนแรงพยายามสลัดไอ้เห็บตัวนี้ให้หลุดแต่หยางเกาะติดแน่นราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายมันปีนไต่ขึ้นไปตามสันหลังมุ่งหน้าสู่ลำคอทุกครั้งที่ขยับมือเลือดมังกรสีทองก็ไหลซึมออกมาตามรอยเล็บทางนี้สินะหยางมาถึงจุดที่ดาบเล็กดำยักษ์ของมู่หลงบักคาอยู่ดาบเล่มมหึมาจมลึกลงไปในเนื้อคอเกือบครึ่งเล่มเลือดสีทองทะลักออกมาไม่หยุดแต่เกล็ดรอบๆแผลเริ่มสมานตัวหนีบใบดาบไว้แน่นพยายามดันสิ่งแปลกปลอมออกมาอึดจริงๆนะแกหยางคำรามลั่น2 มือคว้าด้ามดาบเหล็กดำยักษ์นั้นไว้แน่นเข้าไปอีกแทนที่จะดึงออกหยางกลับรวบรวมแรงทั้งหมดกระทุ้งดาบลงไปให้ลึกกว่าเดิมสวบดาบเหล็กดำตมหายเข้าไปจนมิดด้ามปลายดาบตัดผ่านหลอดลมและเฉือนกระดูกสันหลังของมังกรดินกาสมังกรดินสะดุ้งเฮือกร่างกระตุกเกร็งอย่างรุนแรงมันเงยหน้าขึ้นฟ้าอ้าปากค้างพยายามจะร้องแต่ไม่มีเสียงออกมามีเพียงฟองเลือดสีทองฟูมปากอย่างรู้ว่าแค่นี้ยังไม่พอมังกรระดับ1,000 ปีมีพลังชีวิตมหาศาลถ้าไม่ทำลายหัวใจหรือตัดหัวมันอาจจะฟื้นตัวได้ข้าไม่มีดาบแล้วหยางปล่อยมือจากด้ามดาบที่จมหายไปแต่ข้ายังมีมือหยางง้างมือขวาขึ้นนิ้วทั้ง5กางออกเป็นกรงเล็บพยัคฆ์ไอสังหารสีดำห่อหุ้มมือจนดูเหมือนกรงเล็บปีศาจวิชากรงเล็บกระชากวิญญาณเขาแทงมือลงไปในแผลเปิดที่คอหอยของมังกรชึกมือทะลวงเข้าไปในเนื้อที่ร้อนระอุหยางควานหาเส้นเอ็นหลักและหลอดเลือดใหญ่ที่เชื่อมต่อไปยังหัวใจเมื่อสัมผัสได้ถึงเส้นสายที่ต้นตุบๆเขากระชากมันออกมาสุดแรงเกิดปึดปึดเสียงเส้นเอ็นขาดสะบั้นดังสยดสยองเลือดมังกรพุ่งกระฉูดราวกับเขื่อนแตกอาบย้อมร่างของหยางจนกลายเป็นมนุษย์สีทองมังกรดิน1,000 ปีดิ้นพลาดเป็นครั้งสุดท้ายในตาที่บอดสนิทเลือกถลนก่อนที่ร่างมหึมาจะค่อยๆสุดวบลงกระแทกพื้นดินดังสนั่นหวั่นไหวตูมฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วหุบเขาราชันแห่งแดนราบสูงสิ้นใจลงแล้วด้วยน้ำมือของมนุษย์เพียงคนเดียวหยางยืนหอบหายใจอยู่บนซากศพมังกร
ร่างกายชุ่มโชกจวยไปด้วยเลือดมังกรที่ร้อนระอุ ความร้อนนั้นซึมเข้าผ่านผิวหนังเข้าสู่ร่างกายเขา เริ่มฟื้นฟูพละกำลังที่สูญเสียไปอย่างรวดเร็ว จบแล้ว แต่ทันใดนั้นเขาก็นึกขึ้นได้ถึงบางสิ่งสำคัญกว่าชัยชนะ มู่หลงหยางกระโดดลงจากซากมังกรวิ่งฝ่าดุลควันไปทางหน้าผาที่มู่หลงถูกฟาดกระเด็นไป ภาพที่เห็นทำให้หัวใจที่เย็นชาของหยางกระตุกวูบมู่หลงนอนพิงก้อนหินใหญ่ สภาพดูไม่ได้เสื้อผ้าขาดวิ่นหน้าอกยุบลงไปแถบหนึ่งเลือดสีแดงคล้ำไหลออกมาจากปากและน้ำมูกไม่หยุดลมหายใจแผ่วเบาและขาดห่วงใบหน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาคล้ายสีของหินไอ้บ้าเอ้ยมู่หลงพยายามฝืนยิ้มเมื่อเห็นหยางข้าบอกแล้วว่าข้าไม่พลาดแค่ลงจอดผิดท่าหน่อยเดียวหยางรีบเข้าไปตรวจชีพจรพบว่าอวัยวะภายในของมู่หลงบอบช้ำสาหัสปอดฉีกขาดและที่แย่กว่าก็คือพิษธาตุดินเหรอหยางขมวดคิ้วบาดแผลที่ถูกหางมังกรฟาดไม่ใช่กระดูกหักแต่เกล็ดหางมังกรมีพิษคำสาปหินแฝงอยู่เนื้อรอบๆแผลของมู่หลงเริ่มแข็งตัวกลายเป็นหินและมันกำลังลามเข้าสู่หัวใจไอ้เจ้ามังกรบ้านั่นซ่อนพิษไว้ที่หางมู่หลงไอขกเลือดปนเศษเนื้อออกมาข้าคงไม่ได้กินเหล้าฉลองแล้วว่ะเฟื่อนฮุบปักหยางตะคอกสมาธิของเขาพล่านเจ้าไม่ตายหยางหันไปมองซากมังกรยักษ์สมองประมวลผลความรู้จากคัมภีร์หนังมนุษย์อย่างบ้าคลั่งผิดธาตุดินแก้ได้ด้วยเลือดธาตุไม้ที่ทรงพลังที่สุดหรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนถ่ายเลือดไหมด้วยโลหิตมังกรแต่ร่างกายมนุษย์ธรรมดารับพลังมังกรโดยตรงไม่ไหวเส้นเลือดจะระเบิดตายก่อนหยางกัดฟันแน่นเขามีทางเลือกเดียวทางเลือกที่อันตรายและบ้าบินที่สุดตามสไตล์ของเขาเขาต้องใช้ร่างกายของตัวเองเป็นตัวกรองหยางวิ่งกลับไปที่ซากมังกรใช้มีดสั้นกรีดเอาหัวใจมังกรออกมามันใหญ่เท่าโอ่งน้ำขนาดย่อมยังคงเต้นตุบๆแผ่ไอความร้อนมหาศาลเขาลากหัวใจนั้นกลับมาหามู่หลงดื่มมันซะหยางสั่งจะบ้าระมู่หลงเสียงแหบพร่าเลือดมังกรสดๆกินเข้าไปข้าก็ระเบิดตายสิข้าจะไม่ให้เจ้าตายหยางใช้มีดกรีดข้อมือตัวเองเลือดสีแดงเข้มของเขาไหลออกมาแต่หยางไม่ได้ให้มู่หลงกินเลือดเขาเปล่าๆเขาเจาะหัวใจมังกรแล้วดื่มเลือดมังกรเข้าไปในปากตัวเองเต็มคำอมไว้ปล่อยให้พลังกายาอสูรในตัวเขาสยบความบ้าคลั่งของเลือดมังกรและผสมกับเลือดของเขาเองจากนั้นหยางประกบปากถ่ายเลือดที่ผสมแล้วลงไปในปากของมู่หลงหรือใช้วิธีกรอกใส่ปากถ้าไม่อยากให้ดูวายเกินไปแต่ตามบริบทนิยายจีนกำลังภายในการถ่ายปราณหรือเลือดมักใช้วิธีปากต่อปากหรือกรีดเลือดใส่ปากเอาเป็นกรีดข้อมือผสมเลือดมังกรในชามกะโหลกดีกว่าเพื่อความเท่หยางหยิบหมวกเหล็กของนักฆ่าที่ตกอยู่แถวนั้นมาแทนถ้วยบีบเลือดจากหัวใจมังกรลงไปแล้วกรีดข้อมือตัวเองปล่อยเลือดอสูรกลืนสวรรค์ลงไปผสมคนให้เข้ากันเลือดของหยางทำหน้าที่เป็นตัวประสานลดทอนความรุนแรงของพลังมังกรและกระตุ้นการรักษากินหยางกรอกเลือดผสมนั้นใส่ปากมู่หลงอึกทันทีที่เลือดไหลลงคอร่างกายของมู่หลงก็เกร็งกระตุกไอสีทองและสีแดงระเหยออกมาจากรูขุมขนผิวหนังที่เริ่มเป็นหินค่อยๆกระเทาะแตกออกเผยให้เห็นเนื้อใหม่ที่สร้างขึ้นมาอย่างรวดเร็วกระดูกที่หักเริ่มเชื่อมต่อลมหายใจที่แผ่วเบากลับมาแรงกล้ามู่หลงดิ้นทุรนทุรายด้วยความร้อนแต่สีหน้าเริ่มดีขึ้นหยางซุดตัวลงนั่งข้างๆหอบหายใจหนักการเสียเลือดและพลังงานไปกับการต่อสู้และการรักษาทำให้เขาแทบหมดแรงรอดแล้วหยางพึมพำนี่คือจุดเริ่มต้นของคำสาบานเลือดของหยางและเลือดของมังกรได้ไหลเวียนอยู่ในกายของมู่หลงแล้วจากคนแปลกหน้าบัดนี้พวกเขามีสายเลือดเดียวกันความเงียบสงัดปกคลุมซอกหินแคบในหุบเขามังกรหลับมีแต่เสียงไฟจากกองฟืนที่ปะทุเบาๆและกลิ่นหอมของสมุนไพรที่ต้มเคี่ยวอยู่ในหม้อดินร่างของมู่หลงนอนสงบนิ่งอยู่บนแท่นหินผิวหนังของเขาที่เคยซีดเซียวแบบคนขี้เมาบัดนี้เปลี่ยนสภาพไปอย่างน่าตกใจมันกลายเป็นสีทองแดงเข้มที่มีความหยาบกร้านคล้ายหินผาและมีไอร้อนระอุแผ่ออกมารอบตัวจนอากาศบิดเบี้ยวหยางนั่งพิงผนังถ้ำอยู่ไม่ไกลใบหน้าซีดเพลียวจากการเสียเลือดมหาศาลเขาฉีกเสื้อหนังเสือมาพันแผลที่ข้อมือตัวเองสายตายังคมจับจ้องไปที่เพื่อนร่วมตายอย่างไม่วางตา
มู่หลงส่งเสียงครางในลำคอเปลือกตาที่หนักอืดค่อยๆขยับเปิดขึ้นเขาพยายามจะลุกขึ้นนั่งแต่กลับรู้สึกว่าร่างกายหนักอึ้งราวกับถูกทับด้วยภูเขาทั้งลูกครืดเพียงแค่ขยับแขนเล็กน้อยผืนหินที่เขานอนทับอยู่ก็เกิดรอยคร้าวเกิดอะไรขึ้นกับข้ามู่หลงมองมือตัวเองที่ดูใหญ่และหนาขึ้นข้อนิ้วปูดโปงเหมือนรากไม้หินข้าตายแล้วไปเกิดใหม่เป็นรูปปั้นหรือไงเจ้ายังไม่ตายหยางเอ่ยเสียงแหบพร่าโยนกระบอกน้ำให้แต่เจ้าเปลี่ยนไปมู่หลงรับกระบอกน้ำมาดื่มอย่างกระหายเขาสำลักเล็กน้อยเมื่อสัมผัสได้ถึงพละกำลังมหาศาลที่ล้นอยู่ในอกเขารู้สึกร้อนเหมือนมีลาวาไหลอยู่ในเส้นเลือดข้าเอาเลือดหัวใจมังกรผสมกับเลือดของข้าให้เจ้ากินหยางเฉลยความจริงพิษคำสาปหินถูกล้างออกไปแล้วแต่แลกมาด้วยการที่ร่างกายเจ้าดูดซับพลังมังกรปฐพีเข้าไปเต็มๆมู่หลงตาเบิกกว้างเลือดเจ้าบ้าไปแล้วหรือเลือดคนธรรมดาผสมเลือดมังกรมันยาพิษชัดๆข้าไม่ใช่คนธรรมดาหยางมองตาตอบและตอนนี้เจ้าก็ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วเหมือนกันเรามีเลือดเดียวกันไหลเวียนอยู่พี่น้องร่วมสาบานมู่หลงนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะแสยะยิ้มกว้างออกมารอยยิ้มนั้นดูดุดันและน่าแกรงขามกว่าเดิมหลายเท่าพี่น้องร่วมสาบาน ฟังดูเลี่ยนชะมัดแต่ก็เอาเถอะชีวิตนี้ขาดติดหนี้เจ้าก้อนโตแล้วสหายมู่หลงลองกำหมัดแน่นแล้วชกใส่อากาศเบาๆวุบเสียงลมกระแทกดังสนั่นราวกับเสียงระเบิดแรงอัดอากาศพุ่งไปกระแทกผนังถ้ำจนฝุ่นร่วมกราวพลังกายาศิลาอย่างวิเคราะห์ผิวหนังเจ้าตอนนี้แข็งแกร่งยิ่งกว่าเกราะเหล็กและพละกำลังเจ้าคงเพิ่มขึ้นเป็น10 เท่าเหมาะกับเพลงดาบคลั่งของเจ้าดีนี่ดีมู่หลงลุกขึ้นยืนเต็มความสูงงั้นไปดูผลงานของเรากันหน่อยไหมทั้งสองพยุงร่างที่ยังบอบช้ำเดินกลับไปที่แอ่งกระทะที่ซึ่งซากศพของราชันมังกรดินนอนทอดร่างอยู่แม้จะตายไปแล้วแต่กลิ่นอายของมันยังคงกดดันสิ่งมีชีวิตรอบข้างไม่ให้กล้าเข้าใกล้เลือดสีทองที่ไหลนองพื้นเริ่มจับตัวแข็งกลายเป็นผลึกแก้วสีอัมพันธ์ข้าเอาหัวใจไปแล้วหยางชี้ไปที่อกมังกรที่เปิดอ้าส่วนที่เหลือแบ่งกันตามตกลงมู่หลงตรงดิดไปที่คอหอยของมังกรเขาใช้มีดสั้นแงะเอาเศษซากของเกล็ดย้อนหรือ reverse scale ออกมาแม้จะแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแต่มันยังส่องสว่างวูบวาบราวกับมีชีวิตข้าจะเอาไปหลอมซ่อมดาบเศษเกล็ดพวกนี้คมกริบยิ่งกว่าเพชรถ้าเอาไปฝังที่คมดาบเหล็กดำดาบข้าจะตัดได้ทุกอย่างจากนั้นเขาก็ผ่าท้องมังกรอย่างชำนาญล้วงเอาดีมังกรสีเขียวดำเข้มออกมาของดีเอาไปดองเหล้าคงรสชาติเหมือนไฟบะไลกันการส่วนหยางเขาเดินไปหยุดที่ส่วนหลังของมังกรตรงจุดที่กระดูกสันหลังปูดโปขึ้นมาที่สุดดาบข้าสั่งไปแล้วเขามองเศษกระดูกเสือที่เกลื่อนกลาดข้าต้องการสิ่งใหม่ที่ทนมือทนตีนกว่าเดิมหยางสูดลมหายใจลึกรวบรวมพลังที่ฟื้นคืนมาไว้ที่มือทั้งสองแล้วสับมือเปล่าลงไปที่เนื้อรอบๆกระดูกสันหลังข้อแรกของมังกรชั่วมือของหยางในตอนนี้คมและแข็งแกร่งยิ่งกว่ามีดเขาเลาะกล้ามเนื้อและเอ็นที่เหนียวหนืดออกอย่างรวดเร็วเผยให้เห็นกระดูกสันหลังสีขาวขุ่นที่มีลวดลายสีทองพาดบ่ามันใหญ่โตมโหฬารข้อกระดูกแต่ละข้อมีหนามแหลมคมยื่นออกมาเหมือนฟันเลื่อยเจ้าจะเอาไอ้นั่นเหรอนั่นมันเสาบ้านชัดๆมันคือก้านกระดูกหลักหยางจากที่ปลายกระดูกแล้วออกแรงดึงสุดตัวคลื่นเสียงกระดูกลั่นดังสนั่นหวั่นไหวหยางกระชากกระดูกสันหลังท่อนยาว7 ศอกหรือประมาณ 3.5 เมตรออกมาจากซากมังกรเลือดพุ่งกระฉูดมันหนักอึ้งจนหยางต้องเซถลาพื้นดินที่เขาเหยียบยุบลงไปเป็นรอยเท้าหนักหยางยิ้มมุมปากอย่างพอใจหนักกว่าดาบเดิม10 เท่าแต่เข้ามือดีเจ้าจะใช้มันยังไงมันไม่มีด้ามจับไม่มีคมดาบด้วยซ้ำมู่หลงถามข้าต้องตีมันขึ้นมาใหม่หยางลากกระดูกยักษ์ไปที่บ่อเลือดมังกรที่ขังตัวอยู่ใกล้ๆด้วยไฟและเลือดแต่ทว่ายังไม่ทันที่หยางจะได้เริ่มลงมือปรุงแต่งอาวุธกากกากกากเสียงร้องแหลมสูงดังมาจากท้องฟ้าพร้อมกับเงาทะมึนจำนวนมากที่บดบังแสงอาทิตย์หยางและมู่หลงเงยหน้าขึ้นมองฝูงนกขนาดใหญ่ที่มีขนสีดำเหมือนเหล็กและปากสีแดงสดกำลังบินวนเวียนอยู่เหนือซากมังกรแหลงปากเหล็ก
Iron Beaked Vultures สัตว์อสูรประเภทกินซากระดับกลางพวกมันมักจะมากันเป็นฝูงนับร้อยและจมูกไวต่อกลิ่นเลือดราชันที่ตายลงดูเหมือนจะมีแขกไม่ได้รับเชิญมาร่วมงานเลี้ยงนะมู่หลงกระชับดาบเหล็กดำที่ยังบินในมือพวกมันคงคิดว่าเราเป็นของหวานหลังอาหารหลักข้าไม่มีเวลามาเลื่อนไล่จับนกหยางมองกระดูกมังกรในมือข้าต้องใช้สมาธิในการปรับแต่งกระดูกนี่เจ้าทำไปเลยมู่หลงก้าวออกมาขวางหน้าหยางแผ่นหลังกว้างที่ดูเหมือนกำแพงหินตั้งตระหง่านข้าจะซื้อเวลาให้เองถือซะว่าเป็นการทดสอบร่างใหม่ด้วยฝูงแร้งปากเหล็กนับร้อยตัวทิ้งดิ่งลงมาพร้อมกันกรงเล็บและปากที่แข็งแกร่งดุจเหล็กพุ่งเป้ามาที่สองมนุษย์ตัวจ้อยการต่อสู้เพื่อปกป้องวัตถุดิบเริ่มต้นขึ้นแล้วท่ามกลางซากศพของราชันและฝูงนักล่าแห่งท้องฟ้ากากเสียงกรีดร้องของแร้งปากเหล็กดังแสบแก้วหูพวกมันดำดิ่งลงมาจากท้องฟ้าราวกับหาฝนสีดำกรงเล็บที่คมกริบและจะงอยปากที่เจาะทะลุเกราะเหล็กได้พุ่งเป้ามาที่สองมนุษย์เบื้องล่างเข้ามาเลยไอ้พวกนกกระจอกมู่หลงคำรามลั่นเขาปักดาบเหล็กดำลงพื้นเพราะดาบยังบินอยู่ไม่อยากใช้แล้วยืนกางแขนออกรับการโจมตีด้วยร่างกายเปลือกเปล่าท่อนบนแคร่งเสียงเหมือนเหล็กกระทบหินดังสนั่นหวั่นไหวจะงอยปากของแร้งที่พุ่งชนหน้าอกและไหล่ของมู่หลงไม่สามารถเจาะทะลุผิวหนังสีทองแดงเข้มของเขาได้แม้แต่นิดเดียวกลับกันจะงอยปากของพวกมันหักสะบั้นจนเลือดสาดฮ่าคันไม้คันมือชะมัดมู่หลงเสยะยิ้มกว้างเขาคว้าคอแร้งสองตัวที่บินโฉบเข้ามาแล้วจับหัวพวกมันกระแทกกันเองหัวแร้งระเบิดเละคามือมู่หลงเวียงซากทิ้งแล้วกระโดดเตะกวาดไปรอบตัวพละกำลังมหาศาลจากเลือดมังกรทำให้ทุกการโจมตีหนักหน่วงราวกับก้อนหินถล่มฝูงแร้งที่โดนเตะปลิวว่อนไปกระแทกหน้าผาจนกระดูกแหลกเหลวเจ้าทำงานของเจ้าไปหยางข้าจะกันพวกหน้ารำคาญนี่ให้ห่างออกไปไม่ไกลหยางไม่ได้สนใจการต่อสู้เบื้องหลังสมาธิทั้งหมดของเขาจดจ่ออยู่จับกระดูกสันหลังมังกรท่อนยักษ์ที่วางพาดอยู่บนบ่อเลือดร้อนระอุแข็งเกินไปหยางพึมพำเมื่อลองใช้หินทุบแล้วกระดูกแทบไม่สะเทือนเขาต้องทำให้อ่อนตัวลงเพื่อดัดทรงรูปเขาเหลือบไปเห็นถุงกระเพาะมังกรที่ฉีกขาดอยู่ใกล้ๆน้ำย่อยสันสีเขียวเข้มที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงยังเดือดปุดๆอยู่ต้องใช้พิษต้อนพิษใช้กรดกัดกระดูกหยางลากกระดูกยักษ์ไปวางพาดปากหลุมกระเพาะแล้ววักน้ำกรดราดลงไปบนข้อกระดูกทีละข้อฟู่ซ่าขวัญสีขาวลอยขโมงกลิ่นเหม็นไหมรุนแรงจนแสบจมูกผิวกระดูกมังกรที่เคยแข็งแกร่งเริ่มส่งเสียงลั่นเปรี้ยและอ่อนตัวลงเล็กน้อยตอนนี้แหละหยางกระโดดขึ้นไปเหยียบบนกระดูกใช้เท้าเหยียบตรึงไว้แล้วใช้สองมือจับที่ปลายกระดูกออกแรงบิดและทุบด้วยกำปั้นที่หุ้มด้วยพละกายาพยัคฆ์ทมิฬตึ้งเสียงทุบกระดูกดังเป็นจังหวะหนักหน่วงหยางไม่ได้ใช้วิธีตีดาบแบบช่างตีเหล็กผู้ดีแต่เขาใช้วิธีอัดกระดูกเขาบีบอัดข้อกระดูก7 ศอกให้หดสั้นลงเหลือเพียง5 ศอกหรือประมาณ 2.5 เมตรเพื่อเพิ่มความหนาแน่นเขาดึงเส้นเอ็นมังกรที่เหนียวหนึดออกมาพันรัดรอบโคนกระดูกเพื่อทำเป็นด้ามจับที่หยาบและดิบเถื่อนจากนั้นใช้มีดสั้นแซะร่องกระดูกให้คมกริบเหมือนใบเลื่อยแต่แค่นั้นยังไม่พออาวุธระดับนี้ต้องการวิญญาณหยางกรีดผ่ามือตัวเองปล่อยเลือดสีแดงสดที่มีไอสังหารเข้มข้นไหลราดลงไปบนตัวดาบกระดูกตลอดทั้งเล่มดื่มเลือดข้าแล้วจงเป็นเขี้ยวเล็บให้ข้าเลือดของหยางซึมหายเข้าไปในเนื้อกระดูกสีขาวทันทีกระดูกมังกรดูดซับเลือดอย่างหิวกระหายจากสีขาวขุ่นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำลวดลายสีทองบนกระดูกส่องสว่างวูบวาบตอบรับวูมคลื่นพลังงานประหลาดแผ่ออกมาจากตัวดาบมันไม่ใช่แค่กระดูกตายซากอีกต่อไปแต่มันตื่นขึ้นมาแล้วในฐานะที่ศาสตรามารทางด้านมู่หลงเริ่มตึงมือฝูงแร้งปากเหล็กมีจำนวนมากเกินไปพวกมันเริ่มเปลี่ยนเป้าหมายจากการโจมตีตรงๆเป็นการบินวนแล้วทิ้งดิ่งลงมาเจาะตามข้อพับและดวงตาซึ่งเป็นจุดที่มู่หลงต้องคอยระวังโธ่เว้ยเยอะยังกับแมลงวันมู่หลงสะบดเขาเริ่มเหนื่อยหอบ
ร่างกายที่แข็งแกร่งทนทานก็จริงแต่ถ้าโดนรุมทิ้งดิ่งนับร้อยตัวเขาก็เริ่มช้ำในได้เหมือนกันแร้งตัวจ่าฝูงที่ตัวใหญ่กว่าคนกางปีกกว้างและพุ่งลงมาด้วยความเร็วสูงกรงเล็บของมันเล็งไปที่ศีรษะของมู่หลงลบไปเสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากด้านหลังมู่หลงฟุบเงาสีแดงถนาดมหึมาเวียงผ่านหน้ามู่หลงไปชั่วร่างของแร้งจ่าฝูงและแร้งลูกน้องอีก5ตัวที่บินตามมาถูกบางสิ่งตัดขาดสะบั้นกลางอากาศในพริบตาเลือดและขนนกปลิวว่อนราวกับระเบิดมู่หลงหันขวับไปมองหยางยืนตระหง่านอยู่บนโขดหินในมือขวาถืออาวุธรูปร่างประหลาดที่ดูน่าเกรงขามที่สุดเท่าที่มู่หลงเคยเห็นมันคือดาบยักษ์สีขาวอมแดงความยาวกว่า2 เมตรใบดาบเป็นข้อกระดูกหนาเตอะที่มีคมหยักเหมือนฟันเลื่อยตลอดทั้งใบสันดาบหนาและหนักอึดปลายดาบโค้งงอคล้ายเขี้ยวพยัคฆ์ด้ามจับพันด้วยเอ็นมังกรสีทองและที่น่ากลัวที่สุดก็คือมีไอสีแดงจางๆลอยออกมาจากตัวดาบตลอดเวลาราวกับมันกำลังหายใจดาบมารกระดูกมังกรดาก้อนโบนดีมอนเบลดถือกำเนิดแล้วสวยงามแต่มันดูหนักชิบหายเลยนั่นหยางไม่ตอบเขาเหวี่ยงดาบยักษ์ขึ้นพาดบ่าอย่างง่ายดาย500 ชั้งประมาณ300 กิโลกำลังดีฝูงแร้งที่เหลือเห็นจ่าฝูงตายก็กรีดร้องโดยความโกรธแค้นพวกมันรวมตัวกันพุ่งลงมาเป็นระลอกสุดท้ายหวังจะบดขยี้ศัตรูให้แหลกหยางก้าวเท้าไปข้างหน้า1 ก้าวย่อตัวลงเล็กน้อยแล้วเวียงดาบกระดูกยักษ์ออกไปในแนวขนานกับพื้นเพลงดาบอสูรกวาดทับท่าพื้นฐานที่เน้นแรงเหวี่ยงวู้เสียงตัดอากาศดังสนั่นหวั่นไหวแรงลมจากการเหวี่ยงดาบผสานกับน้ำหนักมหาศาลสร้างคลื่นกระแทกที่มองไม่เห็นพุ่งออกไปตูมฝูงแร้งนับ10 ตัวที่บินดาหน้าเข้ามาถูกแรงอัดกระแทกจนตัวแตกกลางอากาศไม่ต้องรอให้คมดาบถึงตัวแค่แรงลมจากดาบยักษ์ก็เพียงพอที่จะบดขยี้กระดูกของพวกมันได้แล้วเลือดฝนตกลงมาอาบย้อมพื้นที่แห้งแล้งแรงที่เหลือรอดเห็นภาพนั้นก็เสียขวัญบินหนีแตกกระเจิงไปคนละทิศทางทิ้งไว้เพียงซากศพเกลื่อนกลาดหยางปักดาบกระดูกลงพื้นตึงพื้นหินแตกร้าวเป็นใยแมงมุมคมหนักและดุดันหยางลูบสันดาบเบาๆข้าจะตั้งชื่อมันว่าเขี้ยวราชันมู่หลงเดินเข้ามาตบมือแปะๆชื่อเท่ดีนี่แต่ตอนนี้เรามีปัญหาใหม่แล้วล่ะมู่หลงชี้ไปทางปากทางเข้าหุบเขาที่นั่นมีกลุ่มคนในชุดคลุมสีเทาหม่นประมาณ10 คนยืนดูเหตุการณ์อยู่พวกเขาสวมหน้ากากผ้ารูปหัวกะโหลกสัตว์และที่เอวห้อยตราสัญลักษณ์สำนักแร้งทมินหรือ Black Vulture Sect ดูเหมือนเจ้าของฝูงนกจะมาทวงหนีนะมู่หลงเสแย่ยิ้มเหยียดแขนบิดขี้เกียจพวกรอซ้ำเติมคนเจ็บนิสัยเสียจริงๆชายคนหนึ่งในกลุ่มนั้นที่ดูเป็นหัวหน้าก้าวออกมาข้างหน้าสายตาจับจ้องไปที่ดาบกระดูกมังกรในมือหยางด้วยความโลภเจ้าหนุ่มนั่นมันกระดูกของมังกรดิน1,000 ปีใช่ไหมหัวหน้ากลุ่มถามเสียงแห้งๆส่งมันมาให้ข้าแล้วข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปหยางดึงดาบเขี้ยวราชันขึ้นจากพื้นชี้ปลายดาบไปที่กลุ่มคนแปลกหน้าถ้าอยากได้ก็เอาคอมาแลกส่งกระดูกมังกรมาหรือจะให้พวกข้าเลาะกระดูกเจ้าแทนหัวหน้ากลุ่มสำนักแร้งทมินเสยะยิ้มเห็นฟันเหลืองเขาเป็นชายร่างผอมเกร่งที่ดูเหมือนซากศพเดินได้นิ้วมือทั้ง10สวมกรงเล็บเหล็กยาวเฟื้อยที่อาบด้วยพิษร้ายแรงด้านหลังเขามีลูกสมุนอีกนับ10 คนที่ถือโซ่และเขี้ยวเตรียมพร้อมรุมถึงเหยื่อหยางมองพวกเขาด้วยสายตาว่างเปล่ามือขวากระชับด้ามดาบกระดูกยักษ์เขี้ยวราชันที่วางพาดบ่าอยู่น้ำหนัก500 ชั่งของมันกดทับไหล่เขาจนพื้นหินใต้เท้าร้าวละเอียดแต่สำหรับหยางในตอนนี้มันเบาหวิวราวกับขนนกมู่หลงหยางเอ่ยขึ้นโดยไม่หันมองเจ้าเพิ่งได้ร่างใหม่อยากทดสอบหน่อยไหมมู่หลงที่ยืนอยู่ข้างๆหัวเราะร่ายกดาบเล็กดำที่ซ่อมแซมแบบลวกๆแล้วขึ้นมาควงเล่นเลย กำลังคันไม้คันมืออยู่พอดีพวกแร้งกระจอกนี่เหมาะเป็นกระสอบทรายชั้นดีเลยฆ่าพวกมันหัวหน้าแร้งตวาดสั่งฟุบฟุบฟุบลูกสมุนแร้งทมิน5 คนแรกพุ่งเข้ามาพร้อมกันโซ่ปลายมีดบินวนกลางอากาศมุ่งเป้าไปที่แขนขาของทั้งสองเพื่อตรึงร่างไว้ฆ่าก่อนมู่หลงก้าวออกมาข้างหน้าเท
ทิ้งดาบปักพื้นแล้วยืนกางแขนรับการโจมตีหน้าตาเฉยเคร่งเคร่งโซ่ปลายมีดพันรอบแขนและลำตัวของมู่หลงคมมีดกรีดลงบนผิวหนังสีทองแดงเข้มของเขาเต็มแรงแต่ผลลัพธ์กลับทำให้พวกมันตาถลนแทนที่จะมีเลือดสาดคมมีดกลับส่งเสียงเหมือนขูดหินไฟเปลกประกายไฟแลบแปลบแต่ไม่สามารถสร้างรอยขีดข่วนได้เลยให้ผิวหนังมังกรศิลาของมู่หลงอะไรกันหนังมันทำด้วยเหล็กไหลหรือไงเหล็กไหลมู่หลงยิ้มกวนเปล่านี่มันหนังมังกรตั้งหากเว้ยมู่หลงเกรงกล้ามเนื้อแขนแล้วกระชากโซ่กลับเข้าหาตัวฮึบแรงดึงมหาศาลดึงร่างของลูกสมุนทั้ง5 คนให้ลอยลิ้วเข้ามาหาเขามู่หลงง้างหมัดขวาที่แข็งแกร่งดุดหินผาต่อยสวนออกไปกลางอากาศตุ้มหมัดเดียวลูกสมุนคนแรกที่ลอยเข้ามาโดนหมัดเข้าเต็มอกร่างระเบิดเป็นฝอยเลือดกระเด็นไปโดนเพื่อนด้านหลังอีก2 คนจนปลิวไปกระแทกโขดหินตายคาที่แรงดีชะมัดมู่หลงมองหมัดตัวเองด้วยความทึ่งทางด้านหยางหัวหน้าแรงทมินเห็นลูกน้องตายอย่างอเนกก็โกรธจัดมันพุ่งตัวเข้าหาหยางด้วยความเร็วกรงเล็บพิษตวัดใส่ลำคอของหยางหมายจะปาดหลอดลมเร็วดีนี่หยางพึมพำเขาไม่ได้หลบแต่เขาเวียงดาบกระดูกยักษ์ในมือขวาออกไปรับการโจมตีวูบวูบวูบเสียงตัดอากาศที่หนักแน่นและทุ้มต่ำดังสนั่นหัวหน้าแรงรีบยกกรงเล็บขึ้นกันตามสัญชาตญาณแต่มันประเมินน้ำหนักของดาบกระดูกมังกรผิดไปมหันต์เปรี้ยงทันใดที่กรงเล็บเหล็กประทะกับสันดาบกระดูกนั้นแตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและแรงเวียงของดาบไม่ได้หยุดแค่นั้นมันฟาดเข้าใส่ลำตัวของหัวหน้าแรงตุ้มอักร่างของหัวหน้าแรงบิดงอผิดรูปกระดูกซี่โครงทุกซี่แหลกละเอียดในพริบตาตัวของมันปลิวละลิ้วไปไกลกว่า20 ก้าวก่อนจะกระแทกพื้นแล้วกลิ้งไปมาเหมือนตุ๊กตาผ้าขาดลูกสมุนที่เหลือเห็นหัวหน้าถูกตบทีเดียวร่วงต่างก็พากันขาสั่นเยี่ยวราดกางเกงปับปีศาจพวกมันเป็นปีศาจหยางลากดาบกระดูกยักษ์เดินตรงเข้าไปหาพวกมันปลายดาบครูดไปกับพื้นหินจนเกิดรอยลึกเสียงครืดบาดลึกเข้าไปในจิตใจของศัตรูใครจะเป็นร้ายต่อไปหยางถามเสียงเพรียบหนีเร็วพวกแรงทมินทิ้งอาวุธแล้ววิ่งหนีแตกกระเจิงไปคนละทิศละทางไม่มีความกล้าหลงเหลืออยู่อีกต่อไปมู่หลงทำท่าจะวิ่งตามแต่หยางยกมือห้ามไว้ปล่อยไปหยางกล่าวให้พวกมันไปบอกคนอื่นว่าเจ้าของกระดูกมังกรชิ้นนี้ไม่ใช่คนที่ใครจะมาแย่งได้ง่ายๆมู่หลงหัวเราะร่าเดินไปเก็บดาบของตัวเองเจ้ามันร้ายกาจแบบนี้ยิ่งกว่าประกาศสงครามอีกนะเนี่ยข้าหัวเจ้าคงพุ่งกระฉูดแน่หยางเดินไปที่ศพของหัวหน้าแรงทมินก้มลงค้นตัวเขาพบป้ายหยกสีดำสลักคำว่าชุมนุมชาวยุทธและแผนที่แผ่นหนึ่งดูเหมือนพวกมันกำลังจะไปที่ไหนสักแห่งหยางกางแผนที่ออกดูมันเป็นแผนที่ของนครไร้เงาเมืองชุมโจรที่ตั้งอยู่สุดขอบชายแดนทางทิศตะวันออกและในแผนที่มีวงกลมสีแดงวงใหญ่เขียนกำกับไว้ว่าประมูลสมบัติราชันนครไร้เงามู่หลงชะโงกหน้ามาดูข้าเคยได้ยินที่นั้นเป็นเมืองเถื่อนที่ไม่มีกฎหมายเป็นแหล่งรวมพวกอาชญากรและของผิดกฎหมายจากทั่วทุกมุมยุทธภพแต่ประมูลสมบัติราชันนี่มันคืออะไรหยางลีตามองจุดนั้นอาจจะมีของดีหรือไม่ก็กับดักแต่ที่แน่ๆหยางเก็บแผนที่ลงย่ามที่นั่นน่าจะมีวัตถุดิบดีๆให้ข้าปรุงยาเพิ่มและมีเหล้าเถื่อนรสชาติแรงๆให้ข้าดื่มมู่หลงเสริมด้วยแววตาเป็นประกายสองสหายมองหน้ากันแล้วสะแยะยิ้มเป้าหมายต่อไปถูกกำหนดแล้วนครไร้เงาดินแดนที่อันตรายและโสมมที่สุดในยุทธภพสถานที่ที่เหมาะกับปีศาจอย่างพวกเขาที่สุดหยางแบกดาบเขี้ยวราชันขึ้นหลังมู่หลงแบกดาบเหล็กดำยักษ์ทั้งสองก้าวเดินออกจากหุบเขามังกรหลับทิ้งตำนานการสังหารราชันไว้เบื้องหลังและมุ่งหน้าสู่ความวุ่นวายครั้งใหม่สายลมแห้งแล้งพัดผ่านหุบเหวลึกที่ทอดยาวราวกับแผลเป็นของโลกเบื้องล่างหุบเหวนั้นคือ
คือที่ตั้งของเมืองขนาดมหึมาที่ไม่เคยมีแสงตะวันส่องถึงอย่างแท้จริงแสงสว่างเดียวที่เมืองนี้ได้รับคือแสงจากโคมไฟน้ำมันสัตว์และเปลวเพลิงจากเตาหลอมอาวุธนครไร้เงาเมืองเถื่อนที่ไร้กฎหมายไร้ผู้ปกครองมีแต่กฎแห่งกำลังเท่านั้นที่เป็นความยุติธรรมเป็นแหล่งรวมของโจรนักฆ่าพ่อค้าท้าและสินค้าหนีภาษีจากทั่วทุกมุมยุทธภพกลิ่นที่นี่เหม็นกว่ารักแร้ฆ่าตอนเมาค้างอีกวะมู่หลงบนอุบพลางเอามือปิดจมูกดาบเหล็กดำยักษ์พาดอยู่บนบ่ากว้างร่างกายท่อนบนที่เปลือยเปล่าเผยให้เห็นผิวหนังสีทองแดงเข้มที่ดูแข็งแกร่งดุจหินผาหยางเดินอยู่ข้างๆด้วยใบหน้าเรียบเฉยดาบกระดูกมังกรเขี้ยวราชันที่สะพายหลังอยู่นั้นถูกพันด้วยผ้าเก่าๆเพื่อปิดบังรัศมีแต่ขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารของมันก็ดึงดูดสายตาของทุกคนที่เดินผ่านให้ต้องหันมามองด้วยความหวาดระแวงที่นี่ไม่มีกฎหยางกล่าวเสียงต่ำระวังหลังไว้ตลอดเวลาฮะใครกล้าแย้มกับข้าก็แค่ทุบให้เละมู่หลงหัวเราะร่าทั้งสองเดินมาถึงประตูเมืองขนาดใหญ่ที่สร้างจากโครงกระดูกสัตว์อสูรและเหล็กสนิมเครอะคระยามเฝ้าประตูเป็นชายชะกันร่างยักษ์2 คนสวมเกราะหนามและถือขวานยักษ์ที่เปื้อนคราบเลือดแห้งกรังหยุดยามคนหนึ่งเอาขวานขวางทางข้าผ่านทางหัวละ1 หัวหรือทองคำ100 ตำลึงแผงชิบหายมู่หลงโวยวายข้าเล่าข้าทั้งปียังไม่เท่านี้เลยยามสะแยะยิ้มเหี้ยมเกรียมไม่มีเงินก็ใส่หัวไปหรืออยากจะทิ้งแขนไว้สักข้างแทนข้าผ่านทางหยางก้าวออกมาข้างหน้าสายตาจับจ้องไปที่ด้ามขวานเหล็กกล้าในมือยามข้าไม่มีทองหยางเอ่ยเสียงเรียบมีแต่ดาบยามหัวเราะเยอะดาบพันพระขี้ริ้วแบบนั้นน่ะนะฮ่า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 อยากลองดีหรือไงไอ้หนูมันเงื้อขวานขึ้นทำท่าจะขู่วูบหยางไม่ได้ชักดาบจากหลังแต่เขาใช้ดาบกระดูกมังกรทั้งฝักทั้งที่ยังพันผ้าอยู่เวียงออกไปในแนวขวางด้วยความเร็วที่มองตามแทบไม่ทันเปรี้ยงเสียงปะทะดังสนั่นดาบกระดูกยักษ์กระแทกที่ใบขวานของยามเต็มแรงแครงขวานเหล็กกล้าแตกละเอียดเป็นชิ้นแรงกระแทกส่งยามร่างยักษ์ปลิวลิ่วไปกระแทกประตูเมืองเหล็กจนยุบเป็นรอยตัวคนมันร่วงลงมากองกับพื้นเลือดกบปากสลบมืดในพริบตายามอีกคนยืนตัวแข็งทื่ออ้าปากค้างขวานในมือสั่นระริกจะเก็บข้าผ่านค้างอีกไหมมู่หลงยื่นหน้าเข้าไปถามกวนๆหรืออยากจะบินเหมือนเพื่อนเจ้าเชิญครับนายท่านเชิญด้านในยามรีบหลีกทางให้ทันทีเหงื่อแตกพลักหยางและมู่หลงเดินผ่านประตูเมืองเข้าไปยังสง่าผ่าเผยท่ามกลางสายตาของพวกมิจฉาชีพที่ซุ่มดูอยู่ตามมุมมืดภายในนครไร้เงาบรรยากาศคึกคักและดิบเถื่อนกว่าภายนอกหลายเท่าถนนหนทางเต็มไปด้วยแผงลอยที่วางขายของแปลกๆทั้งอวัยวะมนุษย์ยาพิษสัตว์อสูรหายากที่ถูกล่ามโซ่และทาสสาวงามที่ถูกตีตราประทับของดีเพียบเลยฮะมู่หลงตาลุกวาวเมื่อเห็นไหเหล้าเรียงรายหน้าร้านแห่งหนึ่งแต่เรามาทำอะไรที่นี่นะประมูลเหรอใช่งานประมูลสมบัติราชันหยางตอบสายตากวาดมองไปรอบๆเพื่อหาเบาะแสเราต้องรู้ว่ามันจัดที่ไหนและมีอะไรขายบ้างพวกเขาเดินเข้าไปในโรงเตรียมขนาดใหญ่ที่ชื่อว่ารังมังกรดำซึ่งดูเหมือนจะเป็นศูนย์รวมข่าวสารของที่นี่ภายในโรงเตรียมเสียงดังเซ็งแซ่กลิ่นเหล้าและกลิ่นบุหรี่ฉุนกึดชาวยุทธฝ่ายอธรรมนั่งดื่มกินกันอย่างกระรึกทันทีที่หยางและมู่หลงเดินเข้ามาบรรยากาศก็เงียบลงชั่วขณะทุกสายตาจับจ้องไปที่อาวุธยักษ์บนหลังของทั้งคู่รับอะไรดีพี่ชายเสี่ยวพนักงานเดินเข้ามาถามด้วยท่าทีนอบน้อมเพราะดูออกว่า2 คนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาเหล้าที่แรงที่สุด3 ไหมู่หลงสั่งทันทีและข้อมูลเกี่ยวกับงานประมูลคืนนี้เสี่ยวชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มแห้งๆเหล้านะมีครับแต่ข้อมูลงานประมูลมันเป็นความลับระดับสูงคนนอกเข้าไม่ได้เว้นแต่จะมีบัตรเชิญสีเลือดบัตรเชิญสีเลือดหยางทวนคำใช่ครับออกให้เฉพาะหัวหน้าแก๊งใหญ่ๆหรือยอดฝีมือที่มีชื่อเสียงเท่านั้นพวกท่านคงต้องปั้ง
เสียงตบโต๊ะดังสนั่นมาจากโต๊ะข้างๆชายร่างยักษ์หัวโล้นที่มีรอยสักรูปงูเลื้อยพันแขนลุกขึ้นยืนชี้หน้าหยางเฮ้ยไอ้หน้าอ่อนที่นี่ไม่ใช่ที่ของเด็กอมมือถ้าอยากได้บัตรเชิญก็ไปแย่งเอาจากศพสิวะชายหัวโล้นเสยะยิ้มโชว์บัตรเชิญสีเลือดหมูในมือข้าคืองูเหล็กแห่งพรรคอสรพิษทรายอยากได้ก็เข้ามาลูกน้องนับ10 คนของมันลุกขึ้นฮือล้อมหยางและมู่หลงไว้มู่หลงถอนหายใจยาวหันไปหาหยางข้าขอนะข้าหิวเหล้าและขี้เกียจคุยเยอะหยางพยักหน้าเบาๆแล้วนั่งลงรินชาดื่มอย่างใจเย็นอย่าทำร้านเขาพังมากล่ะจัดไปมู่หลงหันขวับไปหาเจ้างูเหล็กแววตาขี้เล่นเปลี่ยนเป็นดุร้ายข้าไม่ชอบงูตุ้มมู่หลงถีบโต๊ะไม้หนาจนแตกกระจายพุ่งตัวเข้าไปประชิดตัวงูเหล็กในพริบตามือขวาที่แข็งแกร่งดุจศิลามังกรคว้าหมับเข้าที่คอหอยองชายร่างยักษ์แล้วยกตัวมันลอยขึ้นเหนือพื้นด้วยแขนข้างเดียวบัดนี่ข้าขอนะมู่หลงหยิบบัตรเชิญสีเลือดมาจากมืองูเหล็กอย่างง่ายดายลูกน้องพรรคอสรพิษเห็นลูกพี่โดนจับคอก็พุ่งเข้ามาพร้อมอาวุธปล่อยลูกพี่ข้าน่ารำคาญมู่หลงเวียงร่างของงูเหล็กไปกระแทกใส่กลุ่มลูกน้องเหมือนโยนกระสอบทรายโครมแพงร่างยักษ์ชนลูกน้องกระเด็นไปคนละทิศคนละทางชนโต๊ะเก้าอี้และไหเหล้าแตกกระจายเละเทะทั้งกลุ่มลงไปนอนกองกับพื้นร้องครวญครางระงมหมู่หลงปัดมือไปมาเดินกลับมานั่งที่โต๊ะแล้วรินเหล้าดื่มหน้าตาเฉยเสี่ยวขอเหล้าเพิ่มอีกไขแล้วก็เนื้อย่างด้วยทั้งร้านตกอยู่ในความเงียบกริบไม่มีใครกล้าสบตา2 ปีศาจคู่นี้อีกต่อไปหยางหยิบบัตรเชิญสีเลือดขึ้นมาดูบนบัตรมีตัวอักษรทองเขียนว่าสินค้าพิเศษตำรามารโลหิตดวงตาของหยางเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยตำรามารโลหิตมันคือตำราเล่มเดียวกับที่เขาฝึกฝนมาในภาคแรกคัมภีร์หนังมนุษย์ที่เขามีคือบทต้นการกลืนกินแต่ในตำนานเล่าว่ามันมีบทกลางและบทปลายที่หายสาบสูญไปดูเหมือนเราจะมาถูกที่แล้วหยางกำบัตรเชิญแน่นคืนนี้เราจะไปเอามันมาไม่ว่าจะต้องฆ่าใครก็ตามรัตติการใต้พิภพของนครไร้เงาดูจะมืดมิดและหนาวเหน็บกว่าปกติหยางและมู่หลงในชุดคลุมสีดำเดินผ่านอุโมงค์หินขนาดใหญ่ที่ประดับด้วยโคมไฟหัวกะโหลกเบื้องหน้าคือประตูบานมหึมาที่ทำจากทองเหลืองสลักลวดลายอสูรกำลังกลืนกลิ่นตะวันโรงประมูลไร้เงายามเฝ้าประตูตรวจบัตรเชิญสีเลือดของหยางด้วยสายตาหวาดหวั่นแต่เมื่อสัมผัสได้กลิ่นอายสังหารที่แผ่ออกมาจากชายหนุ่มทั้งสองมันก็รีบเปิดประตูให้โดยไม่ถามซักไซภายในโรงประมูลเป็นโถงถ้ำขนาดใหญ่จุคนได้นับพันที่นั่งถูกจัดเป็นชั้นๆแบบอัศจรรย์ตรงกลางเป็นเวทีหินยกสูงที่มีแสงไฟส่องสว่างเพียงจุดเดียวผู้เข้าร่วมประมูลล้วนสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าทั้งหน้ากากผูผีหน้ากากสัตว์และผ้าคลุมหน้าแต่รัศมีพลังปราณที่แผ่ออกมาจากแต่ละคนบ่งบอกว่าที่นี่รวมเสือสิงกระทิงแรดจากทั่วยุทธภพทั้งหัวหน้าโจรสำลักมารฝ่ายมารและเศรษฐีวิปริตบรรยากาศอึดอัดชะมัดมู่หลงกระซิบพลางกระดกเหล้าจากกระบอกไม้ไผ่คนพวกนี้กลิ่นตัวแรงกว่าศพมังกรอีกหยางไม่ตอบสายตาคมกริบภายใต้ฮู้ดสีดำจับจ้องไปที่เวทีการประมูลดำเนินไปอย่างดุเดือดสินค้าแต่ละชิ้นล้วนเป็นของหายากและผิดกฎหมายทาสเผ่าจิ้งจอกหญิงสาวที่มีหูและถางจิ้งจอกถูกประมูลไปในราคา300 ตำลึงทองไข่อสูรแมงมุมแม่ไม้ดำถูกสำนักพิษประมูลไปในราคา800 ตำลึงทองกระบี่หยกเลือดอาวุธระดับกลางถูกแย่งชิงกันจนราคาทะลุ 1,500 ตำลึงทองหยางนั่งนิ่งราวกับรูปปั้นเขาไม่สนใจของเล่นพวกนี้สิ่งที่เขาต้องการมีเพียงสิ่งเดียวและแล้วก็มาถึงรายการไฮไลท์ของค่ำคืนนี้พิธีกรบนเวทีประกาศเสียงก้องกังวานสาวงาม2 คนช่วยกันเข็นแท่นบูชาหินออกมาบนแท่นมีกล่องไม้โบราณที่ปิดผนึกด้วยยันสีแดงฉานนี่คือสมบัติที่ได้มาจากซากปรักระหังของสุสานมารโลหิตเมื่อ100 ปีก่อนพิธีกรผายมือนี่ไม่ใช่มหาเทพอาวุธไม่ใช่วิชาปัญญาแต่มันคือสุดยอดวิชาในตำนานคัมภีร์หนังมนุษย์บทการผลัดเปลี่ยนโลหิต
ทันทีที่กล่องถูกเปิดออกวุบแสงสีแดงเลือดสาดส่องออกมาจากม้วนคัมภีร์เก่าขาดรุ่งริ่งกลิ่นคาวเลือดที่หอมหวานและทรงพลังแผ่สะพัดไปทั่วโถงประมูลผู้ฝึกยุทธหลายคนรู้สึกวิงเวียนและคลื่นไส้แต่สำหรับหยางตึกตักตึกตักหัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอกเลือดในกายเดือดราวกับลาวาคัมภีร์บทต้นที่เขาฝึกฝนจนชำนาญกำลังสั่นระริกตอบรับกับคัมภีร์บทกลางที่อยู่ตรงหน้ามันเรียกหาข้าพึมพำดวงตาสีดำสนิทเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานราคาเริ่มต้นที่ 5,000 ตำลึงทองพิธีกรบนเวทีประกาศเสียงก้องกังวาน 6,000 ตำลึงทองชายชราในชุดคลุมสีขาวลายเมฆสัญลักษณ์สำนักเซียนฝ่ายดำที่ปลอมตัวมายกป้ายประมูลทันที 7,000 ตำลึงทองหัวหน้าพักโจรทะเลทรายสู้ราคา 10,000 ตำลึงทองเสียงทรงอำนาจดังมาจากห้องรับรองชั้นบนชายวัยกลางคนสวมหน้ากากทองยืนกอดอกมองลงมาข้าคือทูตซ้ายแห่งพรรคมารทมิฬใครกล้าแย่งทั้งห้องเงียบกริบพรรคมารทมิฬเป็นขั้วอำนาจใหญ่ที่ไม่มีใครอยากต่อแย้ 10,000 ตำลึงทองเป็นราคาที่มหาศาลเกินกว่าใครจะสู้ไหว 10,000 ครั้งที่ 1 10,000 ครั้งที่ 2หยางกำหมัดแน่นเขาไม่มีเงินเขามีแค่ชีวิตและดาบมู่หลงเห็นท่าทีของเพื่อนก็รู้ทันทีเขาเสยะยิ้มวางไหเหล้าลงแล้วเอื้อมมือไปจับดาบเหล็กดำยักษ์ไม่มีเงินจ่ายก็ต้องปล้นสินะ 10,000 ครั้งที่ตึ้งเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นขัดจังหวะการเคาะขอนหยางลุกขึ้นยืนเดินลงบันไดอัศจรรย์ตรงไปยังเวทีทุกสายตาจับจ้องมาที่เขาเจ้าหนุ่มกลับไปนั่งซะการประมูลจบแล้วพิธีกรตะโกนไล่หยางหยุดยืนที่หน้าเวทีเงยหน้ามองทูตซ้ายพรั่นมารบนชั้น2แล้วหันกลับมามองคัมภีร์ข้าให้ราคามากกว่านั้นหยางเอ่ยเสียงเรียบแต่ดังก้องไปทั่วถ้ำเจ้ามีเงินเท่าไหร่ทูตซ้ายถามอย่างดูแคลนหยางปลดผ้าที่พันดาบเขี้ยวราชันออกช้าๆเผยให้เห็นกระดูกมังกรสีขาวอมแดงที่น่าเกรงขามไอสังหารกดดันจนอากาศรอบตัวบิดเบี้ยวข้าให้ราคาด้วยชีวิตของพวกเจ้าทุกคนคลื่นสิ้นคำพูดหยางระเบิดจิตสังหารระดับจอมมารออกไปคลื่นพลังสีดำแดงแผ่กระจายออกไปกระแทกผู้คนในโถงจนกระเด็นไปติดผนังมันคือนักล่าดาบกระดูกขนที่มีค่าหัวมีคนจำดาบยักษ์ได้ฆ่ามันเอาหัวมันไปแลกเงินทูตซ้ายพรั่นมารกระโดดลงมาจากชั้น2พร้อมกระบี่คู่ใจบังอาจตายซะตุ้มมู่หลงกระโดดตามลงมาขวางหน้าทูตซ้ายใช้ดาบเหล็กดำรับกระบี่ไว้ได้ทันเฮ้ตาแกคู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้าสหายดาบคลั่งความโกลาหลปะทุขึ้นผู้ฝึกยุทธนับร้อยกรูเข้ามาหาหยางไม่สนใจใครเขาเดินขึ้นไปบนเวทีราวกับราชันมือขวาลากดาบเขี้ยวราชันที่หนัก500ชั่งมือซ้ายเอื้อมไปคว้าคัมภีร์หนังมนุษย์ทันทีที่ปลายนิ้วมือสัมผัสคัมภีร์สู้คัมภีร์ไม่ได้เป็นแค่กระดาษแต่มันละลายกลายเป็นของเหลวสีเลือดแล้วพุ่งเจาะเข้าไปในฝ่ามือของหยางหยางร้องคำรามความรู้และความเจ็บปวดมหาศาลไหลทะลักเข้าสู่สมองภาพนิมิตปรากฏขึ้นภาพของชายผู้หนึ่งยืนอยู่บนยอดเขาท่ามกลางทะเลเลือดชายผู้นั้นมีใบหน้าเหมือนหยางราวกับแกะแต่มีดวงตาสีแดงฉานและเขี้ยวอสูรเจ้าไม่ใช่คนแปลกหน้าเจ้าคือสายเลือดแห่งมารที่สาบสูญเสียงกระซิบดังขึ้นในหัวหยางพร้อมกับพลังปราณที่ระเบิดออกตูมคลื่นพลังสีเลือดกระแทกพิธีกรและศัตรูรอบเวทีจนกระเด็นไปติดผนังหยางลืมตาขึ้นดวงตาข้างซ้ายยังเป็นสีดำแต่ดวงตาข้างขวากลายเป็นสีแดงโลหิตที่มีขีดแนวตั้งเหมือนสัตว์อสูร
เขาเรียนรู้บทกลางแล้ว การควบคุมเลื่อน เข้ามาหยางยกดาบเขี้ยวราชันขึ้นชี้หน้าศัตรูนับร้อยข้าจะเปลี่ยนที่นี่ให้เป็นนรก